ป้องกันขโมยเรียบร้อยนะครับสัญญาณขโมยแล้วจะมาเช็คระบบนะครับ MT03 นะครับว่าปกติไหมนะครับการสตาร์ททุกอย่างปกติหมดนะครับไฟมาดูก่อนครับไฟสีโอเคนะครับขอทางถอยขอทางโอเคนะครับไฟเลี้ยวซ้ายโอเคนะครับเลี้ยวขวาหน้าหลังโอเคนะครับแต่นะครับคลิกเข้าซ้อมปึ๊บจบนะครับทุกอย่างคือฟังก์ชันทุกอย่างของรถปกติหมดนะครับคราวนี้ผมจะมาบอกพี่เองในการใช้งานของระบบรีโมท 2 way นะครับรีโมท 2 way คือการทำงาน2ทางครับทางที่1หรือเวแรกก็คือป้องกันที่ตัวรถนะครับเวที่2คือแจ้งเตือนที่รีโมทระยะการแจ้งเตือนมาอยู่ที่100 ถึง 400 เมตรนะครับผม500 เมตรคือครึ่งกิโลนะครับผมก็ถือว่าไกลพอสมควรใช้ได้นะครับผมเอาง่ายๆครับพี่เอกจากเสานะครับเรียงลงมา1 2 3 4มันจะเป็นเลขโรมันนะครับผมเห็นเลย1 2 3 4นะครับผมกด1ทีนึงครับ1นี่คือการล็อกแบบมีเสียงกับเปิดเสียงนะครับผมล็อกกด1ทีนึงครับนี่คือการล็อกแบบมีเสียงพอคนโดนรถปุ๊บมันจะแจ้งเตือน5 วิแล้วแจ้งเตือนจะสั่งไปที่รีโมทด้วย5 วิแต่ถ้าคนโดนต่อเนื่องคือจ้องจะขโมยรถเอาแล้วมันจะแจ้งเตือน15 วิครับเสียงมันจะเปลี่ยนแล้วตัวนี้มีเสียงมันจะเกิน1 ครั้งถ้าเมื่อไหร่พี่เอกเห็นว่าเสียงมันเกิน1 ครั้งแล้วนั่นแหละครับแปลว่ามันมีคนมายุ่งกับรถเราแล้วแต่ถ้ามันมีเสียงแค่ครั้งเดียวแล้วหายไปแปลว่าไม่เป็นไรครับคนก็อาจจะมาโดนรถโดยไม่ตั้งใจนะครับผมต่อไปครับในกรณีพี่เอกอาจจะเข้าสถานที่ราชการหรือเข้ามหาลัยหรือเข้าที่ไหนแล้วแต่ไม่ต้องการเสียงไม่ต้องการเสียงดังนะครับหนวกหูเขาเรากด1 ทีนึงครับปุ๊บให้มันล็อกไปก่อนมันจะมีรูปไอคอนแม่กุญแจล็อกถูกไหมครับแล้วกด1 อีกทีครับปุ๊บมันจะเป็นรูปลำโพงขีดค่าไอคอนตัวนี้ก็คือล็อกเหมือนกันครับแต่อยู่ในโหมดปิดเสียงแล้วพอโดนรถนะครับเห็นไหมครับที่รถจะมีแค่สั่นไฟกระพริบแต่มันจะมีสั่นกับเสียงที่รีโมทนะครับเหมือนกันครับถ้าโดน15 วิมันก็จะแจ้งเตือนตรงนี้2 ครั้งถ้ามันแจ้งเตือนตรงนี้เกิน2 ครั้งปุ๊บพี่เอกรบกวนมาดูที่รถหน่อยแต่ว่าต้องมีคนมายุ่งกับรถแล้วเนี่ยครั้งที่2แล้วพี่เอกก็เดินมาดูที่รถหน่อยแต่ลูกค้าถามว่าถ้าอยู่ในกรณีปิดเสียงอย่างเงี้ยมันจะมีความปลอดภัยไหมถ้าเกิดในกรณีโดนแทงกุญแจช็อตไฟเลี้ยวต่อสายตรงหรือใช้ตัวทีไม่ต้องกลัวครับเราอยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับถ้ามีการแทงกุญแจช็อตไฟเลี้ยวหรือต่อสายตรงหรือใช้ตัวทีนี่กุญแจแท้ๆของพี่เอกนะครับผมแทงนะครับแล้วผมเปิดนะครับปุ๊บมันตัดเป็นเสียงด้วยอัตโนมัติแล้วมันก็สตาร์ทรถไม่ได้ครับคืออย่างไรมันก็สตาร์ทรถไม่ได้เห็นไหมครับคือพูดง่ายๆพี่เอกจะอยู่ในโหมดปิดเสียงหรือเปิดเสียงถ้าพี่เอกได้ล็อกปลอดภัยแน่นอน100%โอเคไหมครับตรงนี้ผ่านไปครับต่อไปเป็นฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งคือรบกวนพี่เอกข้างหน้าหน่อยครับฟังก์ชันนี้คือกลายเป็นเปิดไฟหลีหน้ารถได้โดยที่เราไม่ต้องมีกุญแจรถนะครับผมคุมเปิดไฟหลีได้เห็นไหมตอนกลางคืนจะเห็นเลยเป็นไฟคิ้วเปิดตรงไฟคิ้วเลยไปเปลี่ยนหลอดไฟเท่ๆมาได้เลยนะครับ MT03 นะครับเปิดไปเปลี่ยนหลอดไฟเท่ๆมาเลยทุกอย่างคุมที่รีโมทหมดครับพอยกเลิกกด2 ทีเดียวครับไฟดับเป็นไงเท่ไหมทุกอย่างหมดนะครับผมทุกอย่างคุมที่รีโมทหมดต่อไปฟังก์ชันคือในกรณีที่เอกที่จะเข้าไปห้างไปอะไรออกมาหา MT03 เราไม่เจอนะครับอยู่ในห้างนะครับผมการค้นหารถครับเราล็อกถูกไหมฮะแล้วไปเดินห้างออกมาหารถเราไม่เจอกดครั้งครับกด4 ครั้งนะครับจะเจอรถเห็นไหมแล้วพอเราเดินใกล้ถึงรถแล้วประมาณ10 เมตรเรายังไม่ถึงรถถูกไหมฮะกด1ให้มันเงียบครับกด1ให้มันเงียบแต่เรายังไม่ปลดล็อกถูกไหมครับยังเป็นไอคอนแม่กุญแจล็อกอยู่นะครับพอเดินมาถึงรถแล้วเราค่อยกด2ครับ2คือการปลดล็อกทุกอย่างใช่ครับใช่1คือการล็อกครับ2คือการปลดล็อกทุกอย่างนะครับผมโอเคไหมครับเข้าใจหมดแล้วนั่นเรียบร้อยนะครับ1คือล็อก2คือกดล็อก4คือตามหารถใช่ครับ3ก็คือกดหน้ารถถูกต้องครับโอเคครับเรียบร้อยครับต่อไปมันจะเป็นฟังก์ชันที่